พี่ยังไงไม่ต้องบอกพี่ไปไหนนะไม่เราความลับเยอะอ่ะโอ้ยรอคอยมาเล่นนะใช่เป็นแขกรับเชิญที่อยากให้มาที่สุดก็ไม่ว่าไม่ใช่คือขับไปเนี่ยรู้ทางไปรู้เลยพี่ไปแล้วทำไมไม่กลับรถอ่ะก็เดี๋ยวสิพ่อมันกระชั้นชิดพี่หนุ่มผมสอบแบบผีมานะพี่มันต้องทำเดี๋ยวมันประมาทร่วมขอดูหัวหน่อยขอดูหน่อยครับพ่อดูดิโอ้ผมเยี่ยมมากเลยอ่ะโอ้จริงๆพี่บอสมันแกล้งผมพี่ไม่โอ้ต้องใช้ไลโอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาผมตัวเลยเหรอโอ้ผมไม่ขึ้นเลยเอาไม่ได้เห็นพูดอยู่ไงพี่ก็เดี๋ยวพี่เอาไลโอไปลงหน่อยไม่เอาใช่ไหมจะได้แล้วแต่ว่าจะแบบเอาอยากให้เปลี่ยนไปใช้ทาก้าเหมือนกันก็แล้วแต่พี่หนุ่มใช้ทาก้าอยู่พี่ใช่991 ใช่โอ้ยเขาไปจอง992เขาไปจองคันใหม่มาแล้ว992ทาก้าใช่พูดได้แค่ไหนเอางี้ดีกว่าพูดได้แค่ไหนพูดได้แค่ไหนพูดได้ไม่เป็นไร GTS พูดได้แค่ไหนพี่เลยเจอ GTS พี่จอง GT3 GT3 เลยพี่ใช่ตอนนี้พี่หนุ่มทำอะไรนอกจากโหนกระแสพี่คือตอนนี้ที่พี่ทำก็คือจะมีอะไรบ้างวะก็คือข่าวเที่ยงเที่ยงวันแล้วก็จะมีโหนกระแสเที่ยงวันนี่คือเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดาพี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็โหนกระแสจันทร์ถึงศุกร์ก็ต่อเลยตอน 4-5 โมงใช่ไหมพี่ไม่ต่อกันเลยติดกันเลยเหรอติดกันเลยเที่ยงตั้งแต่ 11:20 ไปจนถึงประมาณบ่ายโมงกว่าก็คือยาวอย่างนั้นเลยพี่เตรียมตัวยังไงทุกครั้งที่แบบต้องมานั่งอ่านข่าวหรือว่ารู้มาก่อนวันนึงหรือว่าอะไรวะพี่มันแบบมันยากเหมือนกันนะไม่คืออย่างโหนกระแสเนี่ยเราจะดูก่อนอยู่แล้วว่าวันนี้เคสไหนจะมาเราก็จะรู้ตั้งแต่เมื่อวานละหรือว่ากลางคืนหรืออาจจะเช้าอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้แขกมาก็จะแบบพี่ก็จะศึกษาก่อนว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเรื่องราวเป็นยังไงเนี้ยพี่ก็จะเก็บไว้พอได้เรื่องเรียบร้อยเสร็จผมก็เสร็จปุ๊บพี่ก็แยกตัวเองแยกร่างอีกร่างหนึ่งเนี่ยไปดูข่าวประจำวันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้เป็นนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งอ่านพอนั่งอ่านข่าวเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยโหนกระแสต่อเลยเครียดไหมพี่เครียดป่ะถามว่าเครียดไหมเครียดนะคือเครียดตรงไหนวะเครียดตรงที่แบบบางทีแบบเหมือนแบบคนเขาคือพี่เข้าใจคือคนเขาคาดหวังกับเราอะนึกออกไหมคือแบบคือคนนี้ช่วยไม่คือคนนี้ก็อยากให้เป็นแบบนี้คนนี้ก็อยากให้ทำแบบนี้คนนี้แบบพอพูดแบบนี้ออกไปทำไมถึงพูดแบบนี้ทำไมไม่พูดแบบนี้คือมันแล้วแต่มุมมองไงแล้วแต่มุมมองคือเขาก็มีมุมมองหนึ่งพี่ก็มีมุมมองหนึ่งสมมุติว่าพี่อยากจะรู้ว่าเขามองมุมนั้นยังไงพี่ก็ต้องหันพี่ก็เดินไปอยู่หลังเขาแล้วมองมุมเขาอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สบายใจคิดแบบนี้อย่างล่าสุดพี่ก็โดนประเด็นเรื่องของนักการเมืองคนหนึ่งที่ไปล่วงละเมิดทางเพศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ไม่ได้มีแต่นาหรอกพี่แค่บอกว่ามีน้องผู้หญิงคนนึงมาออกรายการและพี่ใช้คำว่าก็อยากให้คุณผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยแบบดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไปเจอคนที่มันซ่อนมีดอยู่ข้างหลังเราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะมีอีกมุมมองหนึ่งมองว่าทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้พี่จะเตือนผู้อย่างเดียวไม่ได้พี่ต้องบอกผู้ชายด้วยว่ามึงก็อย่าทำเหี้ยสิก็เข้าใจป่ะก็เข้าใจได้แต่ก็พี่ก็เข้าใจพี่เข้าใจพี่ก็ไปอยู่หลังเขาแล้วพี่ก็มองมุมเขามันก็จริงว่าจริงๆเราเตือนแบบผู้หญิงไม่ได้ไงเราก็ต้องบอกผู้ชายด้วยว่าเฮ้ยผู้ชายมึงก็อย่าไปทำอย่างนี้นี่คือแม่นะมึงไงเหี้ยมึงอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้แต่บริบทของพี่อาจจะลืมคิดมุมนั้นไปไงเพราะอะไรเพราะว่าพี่ไปติดประเด็นอันนึงคือบางครั้งเนี่ยคือเหมือนพอมันแก้ที่มันไม่ได้มันก็ต้องมาแก้ที่เราด้วยไงสมมติคนจะค้ายาลอยบอกมึงอย่าทำพี่มึงอย่าค้ายาสุดท้ายไม่ก็ค้าใช่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเอาตัวออกมาห่างมันอันนี้คือในมุมของพี่นะมันอาจจะเป็นแบบตรรกะที่มันพังก็ได้นะคือพี่ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไม่ได้มีแต่ละนาที่จะแบบไปอะไรยังไงเลยนะแต่พี่ก็เข้าใจมุมเขาว่าจริงๆว่ะเขาก็คิดแบบนั้นได้เขาคิดอย่างนั้นได้ไงถูกว่าเขาก็ไม่ได้ผิดไงแต่เราก็แค่เอาไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเป็นบทเรียนไงว่าต่อไปเราต้องระวังคำพูดถ้าเราจะต้องเตือนผู้หญิงไม่ให้ระวังตัวเราก็ต้องบอกผู้ชายด้วยว่ามึงก็อย่าทำเหี้ยด้วยแค่นั้นเองถ้ามองในอีกมุมนึงว่าแบบจริงๆแล้วไอ้ที่เราเล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเรื่องที่เขาทำยังไงผมมันก็เป็นการเตือนระดับหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ได้เน้นย้ำไปในตอนสุดท้ายแบบแรปอัพสุดท้ายใช่อาจจะไม่ได้รับไปให้เขาตรงนี้แต่ว่าอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยมันมีประเด็นหนึ่งคือมันทำให้พี่แบบมีคำพูดคือมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันค้างอยู่ในใจพี่พอดีคือมันมีกรณีของน้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อไอ้บอลขับรถสีเขียวคือเหมือนกับครั้งหนึ่งเนี่ยเคยขับไปในปั๊มน้ำมันเสร็จแล้วไปเติมน้ำมัน1,000แล้วก็หนีเขาไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นประเด็นเพราะว่าลุงที่เขาเติมน้ำมันเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึง
ถึงมาทำแบบนี้กับเขา เออ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายละ เข้าใจ 1,000เพราะมันเยอะมากเลยนะเงิน 1,000สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า เสร็จมันก็มีพลเมืองดีเนี่ยไปตามไอ้บอลคนเนี้ย อ่า จนกระทั่งไปเจอมันก็มีเรื่องชกต่อยกันสุดท้ายก็เลยเชิญมาออกรายการไอ้บอลนี่ก็มาออกด้วยพี่สาวไอ้บอลก็มาออกด้วยไอ้อีกฝั่งนึงก็มาออกด้วยปรากฏพอนั่งรายการปุ๊บไอ้บอลนั่งแบบคุณบอลครับทำไมคือพี่บอกเฮ้ยนี่คุณไปเติมอะไรมาก่อนเข้ารายการหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ไงพี่สาวบอกเนี่ยคืออยากให้พาแบบไปตรวจปัสสาวะหน่อยพี่ก็เลยแบบโอเคพี่ก็เลยส่งไปตรวจปัสสาวะเสร็จปุ๊บค่าใช้จ่ายพี่ก็ออกให้หมดเลยนะสุดท้ายเช็คเจอปัสสาวะม่วงคือฉี่ม่วงคือแม่งเทคยามีสารเสพติด เพิ่งเทคยาก่อนเข้ารายการพี่สาวก็บอกว่าอยากให้พี่ช่วยเขาบอกเขาไม่มีตังค์นะแต่เขาอยากบำบัดน้องเขาอ่ะพี่ก็แบบให้บำบัดไปพี่ก็จัดการทุกอย่างเสร็จปุ๊บ3 เดือนถัดไปล่าสุดแม่งออกมาแล้วออกมาเสร็จปุ๊บกลับไปเทคยาอีกไปเล่นอีกแล้วคราวนี้ขับรถไปชนป้าคนนู้นไปอะไรเงี้ยเละเทะหมดเลยแล้วก็ทิ้งรถหนีเนี่ยเขากำลังตามจับกันอยู่เฮ้ยคือตอนทำให้พี่คิดอย่างหนึ่งว่าบางทีกูเตือนเขาไม่ได้แล้วอะกูต้องเตือนคนของกูแล้วว่าเฮ้ยต้องระวังคนนี้แล้วเพราะแม่งอันตรายอะไรแบบเนี้ยนี่แหละพี่เลยถึงเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้พอดีมันติดอยู่ในใจพี่พอดีพี่ก็เลยแบบเหมือนแบบอาจจะแบบพูดออกไปโดยที่แบบโอเคก็อยากจะฝากเตือนในวันนั้นใช่ไหมคะใช่มันเหตุการณ์มันอันเดียวกันเลยพี่ว่าแบบฝากคุณผู้หญิงแบบก็ต้องระวังตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่เราไปคุยกับเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเอามีดซ่อนไว้ข้างหลังแล้วมันจะเอามาแทงเราเมื่อไหร่เข้าใจป่ะคือสุดท้ายก็อย่าไว้ใจคนมากเกินไปพี่ผมพูดจริงนะอันเนี้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างว่ะจริงๆเราไว้ใจแบบคนที่เราคิดว่ามันแบบเราไว้ใจพี่โดนได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยที่กูยังไม่ไว้ใจตัวเองไม่ไว้ใจตัวเองเลยจริงพี่หนุ่มเคยไปพบจิตแพทย์บ้างไหมพี่คืออย่างนี้พี่เองอ่ะเคยคุยกับจิตแพทย์ใช่ไหมต้องบำบัดแล้วก็เป็นนักจิตวิทยาคุยกับพี่2 คนนี้พูดเหมือนกันอย่างตรงที่ว่าเขาบอกว่าพี่อ่ะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองแกะเรื่องพวกนี้ออกไปได้เพราะพี่รู้สึกแต่ละวันพี่ทำเสร็จก็จบแล้วผ่านไปไม่เป็นไรไม่ทำอะไรไม่ใช่แม่งบอกว่าเรื่องพวกนี้ที่พี่สัมภาษณ์ไปอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนกับเรื่องที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกพี่อยู่ในจิตใต้สำนึกพี่โดยที่พี่ไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าพี่อ่ะจะเรียนรู้แล้วก็จดจำสิ่งเหล่านี้เอาไว้เราก็จะจำได้ว่าวิธีการนี้มันทำยังไงวิธีการนี้มันฆ่ายังไงมันแทงอะไรพวกอย่างเงี้ยเขาบอกวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเราแบบติดตกหรือแบบอยู่ในภาวะที่แบบมันเครียดมากหรือแบบอะไรมากเราอาจจะหยิบไอ้สิ่งที่มันอยู่จิตใต้สำนึกเนี่ยออกมาใช้โอ้โนแล้วทำยังไงคะวิธีแก้เขาก็มีวิธีบำบัดเขาบอกว่าพี่อ่ะตัวพี่เองอ่ะเหมือนกับเป็นจิตเวชคนหนึ่งนะเพราะว่าคุณหมอที่ทำจิตเวชเขาก็ต้องมีวิธีระบายออกเหมือนกันคือเขาจะรับฟังปัญหาของคนไงของพี่อ่ะรับฟังปัญหาของคนเหมือนกันคือปีนึงอ่ะพี่ทำประมาณแบบ200 กว่าเคส200 กว่าเคสแล้ว200 กว่าเคสเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแค่ฝั่งเดียวนะเพราะบางทีมีปัญหาอีกฝั่งมาคู่กันบางคนก็จะด่าพี่ทำไมชอบนำเสนอเรื่องของแบบเข้าทรงเจ้าพวกแบบไอ้ร่างทรงผมว่าพี่สนุกพี่หนุ่มยิ่งรู้ว่าไล่ใครตันได้แล้วเราไล่เขาไปเรื่อยอ่ะไม่ใช่คืออย่างนี้การที่พี่นำเสนอเรื่องนี้คือปัจจุบันอ่ะอันนี้ขอโทษนะคนแม่งโลกสวยคืออยากจะดูเรื่องราวที่มันแบบไม่อยากทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาออกมันให้อะไรกับสังคมเนี่ยเอามันมามันก็ได้ซีนไปได้แสงไปมันแบบเป็นแบบพวกมิจฉาชีพมันแต่พี่อยากนำเสนอเพราะว่าคุณจะมองแต่มุมขาวในโลกนี้ไม่ได้คุณต้องรู้ว่ามันยังมีไอ้พวกมิจฉาชีพแบบนี้แฝงตัวแบบนี้คุณต้องรู้ว่าเขาหลอกคนอื่นยังไงใช่จะได้เอาไปเป็นตัวอย่างeducate คนด้วยคุณจะได้ไปสอนลูกหลานคุณได้พี่ก็จะบอกมาอยู่ดูนะลูกมันมีมันมีคนแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเขาทำหน้าแบบนี้เขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ของจริงนะลูกหนูต้องระวังจะไปเจอคนแบบนี้นะลูกมันมีคนแบบนี้มันจะมาหลอกเรานะจริงพี่ขนาดเราว่าเราเหลี่ยมจัดๆแล้วผมยังเคยโดนหลอกเลยผมไปยืนดูอับดุลนะพี่เด็กๆอ่ะอย่าว่าแต่โอ๊ตเลยผมยืนดูอับดุลอย่าว่าแต่โอ๊ตเจ้าอ้วกแตกมาแล้วกับบอยหรือกับวินเลยพี่บอกให้ทุกวันนี้มดดำก็โง่ก็เชื่อพี่โมเขาลากพี่ไปทำอะไรพวกนี้บ้างบ่อยเมื่อก่อนบ่อยพี่ก็ไปกับเขาแหละแต่พี่อ่ะไม่ใช่เป็นคนที่แบบเชื่อแบบพี่ไม่ได้งมงายไม่ได้เชื่อแบบถูกกูต้องเชื่อแล้วก็ไม่ได้ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยท้าทายท้าทายด้วยพี่ถ้าอยากรู้จริงเหรอเรียกว่าอยากรู้ด้วยเป็นไงพี่หนูทำไงพี่ก็ท้าทายทุกอย่างแม่งพี่ก็ท้าทายหมดอ่ะก็ถามแม่ให้หมดอ่ะคือแบบมันอาจจะมีอยู่จริงนะแต่พี่เชื่อว่าในโลกสมัยนี้มันแบบมันน่าจะแบบปล่อยวางเรื่องพวกนี้ได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีครั้งที่พี่หนุ่มแบบเหมือนสัมภาษณ์ใครก็ไม่รู้แล้วมันแบบร่างทรงหรืออะไรประมาณเนี้ยพี่หนุ่มมันท้าทายไปแบบ
เหรอ ใช่แบบ แบบกวนจีน ร่างทรงจีนมาเข้าเหรอไหนอ่านภาษาจีนให้ฟังหน่อยดิ แล้วเป็นก็ทำแล้วแม่งอ่านไม่ได้อ่ะไหนขออีกทีที่เมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยเป็นไงไหนขอพูดไม่เหมือนเดิม ไม่ได้แล้ว เคยเจอของจริงบ้างไหมพี่ที่แบบที่มาสัมภาษณ์โอเคแบบพี่มันปลอมเยอะอยู่แล้วแหละมิจฉาชีพเยอะไม่เคยอ่ะยังไม่เจอ มีอันไหนที่พี่รู้สึกว่าเชี่ยคนนี้แม่นว่ะ ไม่มีอ่ะไม่เชื่อไม่มีเลยเคยคิดว่ามีเคยคิดว่าใช่แต่พอมาทำข่าวมากๆเนี่ยมันเริ่มเรียนรู้เลยว่าแบบเรื่องบางเรื่องเราแม่งพลาดที่เราไปเชื่อเขาเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับเมื่อก่อนที่พี่เคยทำรายการผีกับไอ้ป๋องกบลเมื่อก่อนพี่เป็นคนกลัวผีมากพี่แม่งนอนคนเดียวไม่ได้พี่ต้องแบบมีแม่บ้านมานอนเป็นเพื่อนอยู่ปลายเตียงอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่กลัวมากเลยจนกระทั่งวันหนึ่งพี่แม่งไปทำรายการผีอ่ะพี่เนี่ยเป็นคนไปล่าผีเลยแม่งตอนช่วงคนล่าผีอ่ะพี่ไปล่าไอ้ป๋องไปแบบโอ้ยไปแบบแม่งแบบไปทุกที่อ่ะที่แม่งบอกมีผีดุแม่งก็ไม่เคยเจออาจจะมีบ้างนะที่แบบมันแบบแปลกแปลกมียอมรับว่ามีแบบพี่แม่งแบบไปเอาก้อนหินปลาใส่เข้าไปในกระท่อมอยู่ดีก้อนหินแม่งลอยกลับมาในกระท่อมไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่เคยเจอแบบนั้นเคยมีแต่แค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพี่ก็รู้สึกพี่ก็ไม่กลัวพี่เลิกกลัวผีเลยพี่ไปกับไอ้ป๋องถามมาดูได้เลยไปสุสานเนี่ยที่เขาแบบฝังศพของปะเต็กตึงหรือที่นั่นอย่างโอ้เข้าไปแม่งอยู่ดีๆคนที่แบบไปล่าผีแม่งผีเข้าเป็นเด็กตอนนั้นพี่สูบบุหรี่จี้แม่งเลยออกเลยโอ๊ยอย่างนี้เลยออกเลยโอ๊ยเลยร้องเลยออกเลยเฮียหรือแม้กระทั่งแบบเคยไปแบบที่ศาลเจ้าอ่ะเมื่อก่อนอ่ะอย่างไปอย่างเงี้ยแล้วแบบก็มาสวดอย่างเงี้ยสวดโอ้เป็นเหมือนกับเป็นเจ้าอ่ะแล้วพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจพี่ก็ถือธูปอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วพี่ก็อยู่ไอสัตว์ไปโดนแขนเขาอย่างเงี้ยแล้วกำลังแบบตกใจจริงแม่งจะดุ้งไงแม่งตกใจไงดาวออกเลยสัตว์คือพี่เจออะไรแบบนี้เยอะมากพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เชื่อดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่กลัวผีอะไรเงี้ยก็เหมือนกันพอพี่มาทำรายการข่าวอะไรเงี้ยพอมันไปเรียนรู้เรื่องของแบบการเข้าทรงการแบบหมอดูกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นเราไม่เชื่อไปเลยอ่ะเพราะเราเห็นเยอะไงพอถึงในวันนี้แล้วเนี่ยพี่ทำอะไรแบบหลายอย่างมากเลยพี่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่ชอบจริงๆคือข่าวไหมพี่หรือว่าพี่ก็ยังชอบแสดงอยู่ในวันที่พี่แสดงแล้วพี่พีคมากๆอ่ะไม่ทุกวันนี้พี่ชอบข่าวเมื่อก่อนพี่เคยชอบการแสดงชอบเล่นละครอยากเป็นผู้กำกับละครอยากจะแบบอะไรอย่างพี่อะไรเงี้ยมันก็คือความใฝ่ฝันของณวันนั้นซึ่งเราได้สัมผัสมันไงแต่พอวันหนึ่งแบบสารภาพมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเราโตขึ้นเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเริ่มเรียนรู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมดูไอ้คนแม่งแชร์มาใน Facebook อะที่เป็นตอนพี่เล่นละครตอนวัยรุ่นอะที่พี่พูดว่าเดี๋ยวตบปากฉีกเลยตบปากฉีกพี่ตลกสัตว์เลยนะตลกสัตว์เลยพี่เล่นเป็นกระเทยนั่นน่ะแล้วไอ้ตบปากฉีกเนี่ยมันคือมันมาจากบทเลยพี่หรือว่าไม่คือพี่พูดเองใส่เองตบปากฉีกหรือตบปากฉีกอะไรเงี้ยตลกเลยอ่ะนั่นน่ะพี่หนุ่มพี่ตอนพี่วัยรุ่นเนี่ยพี่แสบขนาดไหนอะพี่ผมอยากรู้ชิบหายเลยใช้คำว่าแสบหรือเหี้ยขนาดไหนเอายังไงได้เบอร์ไหนอะพี่ได้เบอร์ไหนคือพี่แสบขนาดไหนผมอยากรู้เพราะว่าพี่ก็ข่าวพี่ตอนวัยรุ่นก็เอาเรื่องเหมือนกันเอาที่แบบรู้สึกว่าแสบที่สุดได้ไหมอะพี่ก็เป็นคนเกเรอะเป็นคนดื้ออะแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคือพี่เคยเจ้าชู้แบบเลวถึงขั้นที่แบบแทบจะไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะเอางี้ดีกว่าในยุคนั้นน่ะไม่มีสื่อโซเชียลนะแต่พี่อะถูกด่าจนทั้งพี่เองเนี่ยแม่งต้องหนีไปอยู่เยอรมันจริงคิดว่าแบบไอ้เหี้ยกลับมาก็คงจะจบไปเลยไม่จบเว้ยกลับมาก็ยังถูกด่าสุดท้ายเรื่องมันจบลงที่ว่าพี่ไปออกรายการพี่ยุทธสรยุทธแล้วพี่ก็ยกมือไหว้เลยพี่บอกอย่าไปว่าผู้หญิงเลยผู้หญิงเขาไม่ได้ผิดหรอกผมมาเหี้ยเองคือผมแม่งเหี้ยไม่ดีเองผมที่แบบผมไปหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจะซาลงมันก็จบเพราะพี่เชื่อว่าคนไทยอ่ะคือเขาแค่ต้องการแบบมึงผิดมึงก็ต้องยอมรับว่ามึงผิดมึงจะมานั่งแถมานั่งแบบอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตพี่อย่างหนึ่งซึ่งทุกวันนี้พี่ก็เอามาทำในรายการนะเพราะว่าคนที่มาออกรายการของโหนกระแสเนี่ยสังเกตดูส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนมาแถนะเละทุกรายแต่ถ้าเกิดคุณมาด้วยความจริงใจอ่ะความชัดเจนอ่ะทุกอย่างมันก็จะถูกคลี่คลายนะเหมือนกับชีวิตพี่ที่พี่เคยโดนเหมือนกันคือถ้าเกิดย้อนกลับไปได้พี่ก็คงไม่ทำเหมือนกันไงคือตอนนั้นมันอยู่ในช่วงอายุอะแต่พอมาวันนี้มันแบบพอเรามีลูกสาวก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกโอ้โหมันแบบไม่ดีอะเล่านี่ดีกว่าทำไมพี่หนุ่มก็ดูบุหรี่กินเหล้าฮะแล้วอยู่ทำไมพี่หยุดวะ
พี่มีวันพี่ไปตรวจร่างกายแล้วความดันพี่ขึ้นแล้วหมอบอกว่าให้พี่กินยาตลอดชีวิตให้กินยาลดความดันอ่ะเพราะต้องกินตลอดชีวิตพี่บอกพี่ไม่อยากกินพี่ไม่ชอบกินยาอะไรเงี้ยหมอบอกงั้นคุณต้องเลิกสูบบุหรี่แล้วเลิกกินเค็มพี่ก็เลยเลิกสูบบุหรี่เลิกเลยคือแบบหักดิบเลยโยนซองทิ้งที่เหลือแต่กินเค็มได้ไหมพี่กินเค็มเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่กินบางอย่างเค็มเราก็สู้นะแต่เชื่อไหมอันนี้ถูกบางอย่างเนี่ยเค็มแต่ดีเฮ้ยลูกค้าเข้าลูกค้าเด้ออัจฉริยะเลยเค็มแต่ดีอย่างซอสที่พี่โฆษณาอย่างเงี้ยพูดถึงซอสนิดนึงก็ได้หน่อยพูดถึงเรื่องของเค็มแล้วเค็มแต่ดีคืออย่างซอสเนี่ยพี่หนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมพี่ตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์คือจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่แบบรับยากมากเลยพรีเซนเตอร์จริงเหรอนี่เรื่องจริงคือเชื่อป่ะทุกวันนี้มีโฆษณาติดต่อพี่หลายตัวมากนะเยอะมากดีกว่าเอาไปเยอะที่แบบตกใจอ่ะแต่พี่เองอ่ะพอมาทำข่าวปุ๊บเนี่ยพี่ค่อนข้างจะแบบต้องเลือกอ่ะที่เลือกไม่ใช่ว่าไม่ได้เสียดายเงินนะโคตรเสียดายเลยแต่มันจำเป็นเพราะว่าบางอย่างเราไปชี้นำมากไม่ได้อย่างของซองอย่างเงี้ยตอนแรกพี่ก็จะไม่ทำเพราะพี่ก็บอกพี่โทษนะติดต่อผมมาเนี่ยคือผมอ่ะฟันผมไม่ได้ขาวนะคือพี่รักเขามากเขาตอบว่าตอนนั้นอ่ะเชื่อแบบมีอันนี้สาบานเลยนะมียาสีฟันติดต่อพี่เข้ามาพร้อมกันทีเดียวเนี่ยนะ3 ตัวโอ้โหแต่พี่อ่ะเลือกซอเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกพี่คำหนึ่งบอกว่าเขาไม่ได้หมายเรื่องของเนื้อฟันเพราะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยช่วยของเรื่องกลิ่นปากลดกลิ่นปากใต้แมสได้ 99.99% พี่ไม่เชื่อเพราะเมื่อก่อนพี่ไม่เคยใช้ซอไงพี่เคยได้ยินแต่เนี้ยเค็มแต่ดีอะไรเงี้ยโอเคคุณเอามาให้ผมลองใช้ดูก่อนเขาก็ไม่ยอมส่งมาให้เว้ยสุดท้ายพี่ต้องไปซื้อมาเนี่ยเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์ของซอสออริจินอลเสือกไปซื้อซอสเฮอร์เบอร์มาใช้เสือกเข้าสมุนไพรสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยตอนหลังก็เลยมาใช้ซอสออริจินอลดูอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันจริงว่ะแรกๆแบบพอใส่หน้ากากอนามัยอย่างเงี้ยมันจะแบบเฮ้ยแม่งแบบกลิ่นปากแม่งแบบแต่เราจะได้กลิ่นนึกออกป่ะแต่คนสมัยก่อนเขาใช้เกลือแปรงฟันเนี่ยพี่คนแบบโบราณใช่บางคนใช้แบบที่จุ่มๆเป็นเกลือแบบเฮิร์บต่างๆใช่เงี้ยผสมไม่แต่ว่าเกลือของซอสนี่ก็เป็นเกลือเฉพาะของเขาเลยนะเป็นเกลือเฉพาะของซอสที่เขาทำขึ้นมาเลยนะคือเกลือของซอสที่บอกว่ามันเล็กมากๆเขามีชื่อนะชื่อเขาชื่อว่าไฮเปอร์โทนิกซอสอันนี้ท่องมาหรืออ่านเมื่อกี้นี่นะครับอ่านแล้วเก็บไว้แต่ตอนที่โฆษณาต้องพูดอยู่แล้วตอนที่พี่ไปถ่ายหนังโฆษณาของเขาที่เราพูดอยู่แล้วไฮเปอร์โทนิกซอสเนี่ยเป็นเกลืออนุที่เล็กมากๆอะไรเงี้ยที่เขาใช้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะมีเนี่ยคือเป็นโคเอนไซม์ Q10 อันนี้คือช่วยดูแลเรื่องของเหงือกแล้วก็ฟันแล้วก็ DPG เนี่ยก็คือเหมือนกับเพื่อสุขภาพของเหงือกแล้วก็ในช่องปากต่างๆนานาอะไรเงี้ยมีตัวลายนี่คือรู้อยู่แล้วใช่ไหมเด็กๆเวลาต้องมีป้องกันฟันผุนู่นนี่นั่นฟันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นคุณสมบัติของซอสที่แบบพี่แฮปปี้แต่ผมว่าคนเชื่อเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นคนช่างเลือกเลือกนาฬิกาเลือกรถเลือกใช่พี่เลือกจริงอันนี้พี่เลือกจริงอย่างซอสเนี่ยนะสุขภาพเหงือกที่ดีนะช่วยลดกลิ่นปากป้องกันฟันผุแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเค็มแต่มันดีถ้าจะหาซื้อเนี่ยนะ Tesco Lotus Big C 7-Eleven Top นะฮะ The Mall มี Family Mart CJ Macro ฟู้ดแลนด์วัดสันแม็กซ์แวลูแล้วก็ร้านค้าทั่วไปมีหลายขนาดให้เลือกนะพี่พูดจะทุกที่แล้วนะใช่ทุกที่มีหลายขนาดสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะขนาด40 กรัมขนาด90 กรัมขนาดที่เข้า7-Elevenก็คือ90 กรัมนี่แหละมีขนาด160 กรัมด้วยนะแล้วก็มี160 กรัมแพ็คคู่ไม่พี่แต่ผมว่าเอาจริงนะถ้าของไม่ดีจริงอยู่ไม่นานขนาดนี้หรอกเพราะว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนสโลแกนเลยนะพี่ซอสเค็มแต่ดีนี่คือผมได้ยินก็คือเหมือนเป็นสโลแกนแรกๆที่เราจำได้อะและทุกวันนี้ก็คือยังเค็มแต่ดีตั้งแต่สมัยพี่แบบเล่นหนังเล่นละครแรกๆเรื่องอะไรวะหมาดำ20 กว่าปีแล้วอ่ะโหแล้วพี่ก็ยังได้ยินเนี่ยเค็มแต่ดีใช่ซอสเนี่ยเรื่องจริงเชื่อผมเรื่องเกลือเชื่อซอสผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะแต่พอมาใช้สูตรเกลือของซอสเนี่ยเฮ้ยโคตรดีมันจบเลยนะไอ้ปัญหาเรื่องกลิ่นปากเนี่ยอุ้ยเค็มแต่ดีขนาดนี้ก็ซอสออริจินอลไงครับพี่หนุ่มทุกวันนี้พี่รู้สึกไงพี่ว่าคนรู้สึกว่าคือเหมือนพี่เป็นที่พึ่งอ่ะพี่เป็นที่พึ่งกดดันพี่เคยเจอเรื่องแปลกที่สุดที่คนมาขอความช่วยเหลือคืออะไรพี่โอ้โหทุกรูปแบบคือพี่อ่ะเหมือนแบกความคาดหวังแบกสิ่งที่แบบหลายๆคนแบบอยากให้พี่ช่วยคิดว่าพี่ทำได้ซึ่งมีคนร้องมาวันหนึ่งเนี่ยเชื่อไหม
ไม่ต่ำกว่า200-300 เรื่องต่อวัน เขาร้องมาในไหนวะพี่ทั้ง DM ทั้งอะไรอย่างเงี้ย ทั้ง DM ทั้งในหลังบ้านของเพจโหนกระแสคือเปิดขึ้นไปมันจะขึ้นตึ๊กอย่างนี้เลย พี่รับเคสแบบหมายถึงว่าเลือกเคสยังไงอ่ะที่แบบ คือ จะเอามาเป็ คืออันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าคำว่าโหนกระแสเนี่ยมันต้องมีกระแสก่อน แต่ถ้าเกิดว่าณเวลานั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องเอาพี่เป็นกระแสอย่างเดียวเราสามารถเอาเรื่องที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราจำเป็นต้องช่วยเหลือสังคมมาเปิดแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นกระแสเหมือนกันยังก็ทำได้เหมือนกัน เราก็ทำได้เหมือนกัน แล้วมีแบบที่พี่แอบช่วยเองโดยที่คนไม่รู้ปะ คือพี่เป็นคนชอบทำอะไรแบบนั้นน่ะคือพี่ไม่ชอบแบบทำแล้วกูจะต้องออกมาบอกคนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเห็นพี่มีคนแชร์เรื่องที่พี่หนุ่มช่วยลูกของน้องลาลาเบลป่ะใช่ที่ยังส่งค่าเรียนอยู่ใช่ไหมพี่ใช่พี่หนุ่มน่ารักนะจำเรื่องลาลาเบลได้ใช่ป่ะจำได้น้องพิตตี้ที่ไปเอ็นแล้วก็ที่แบบเสียชีวิตไปอ่ะพี่หนุ่มดูแลค่าเทอมลูกเขาจนทุกวันนี้ก็ยังดูแลใช่ไหมพี่ใช่กี่ปีแล้วพี่3 ปีละแต่พี่ก็จะให้เขาในทุกๆปีนะเพราะพี่รู้สึกว่าคือพี่ไม่ได้ลำบากไม่ได้เหนือแบบฝ่าแรงอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เด็กคนนี้ควรจะได้เพราะว่าในวันที่ข่าวลาลาเบลเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนนำเสนอกันเยอะมากๆพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นถามว่าทำไมคือต้องยอมรับเลยว่ามันมีเรื่องของเรตติ้งเพราะคนเนี่ยอยากจะดูเรื่องของลาลาเบลว่ามันคืออะไรเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะฉะนั้นภาพของลาลาเบลเนี่ยจะถูกฉายอยู่ในหน้าจอของโหนกระแสถูกฉายอยู่ในข่าวเที่ยงอยู่ตลอดแน่นอนว่าสิ่งที่เรากำลังได้มาคือเรื่องของเรตติ้งแล้วต่อไปก็คือเรื่องของการที่แบบมีโฆษณาจะเข้าถูกไหมเพราะเรตติ้งมันมาคู่กับโฆษณาด้วยอยู่แล้วแต่ถามกลับไปว่าแล้วครอบครัวเขาได้อะไรครอบครัวเขาได้แต่ความเจ็บช้ำว่าเฮ้ยทำไมรูปของลูกฉันที่ต้องสูญเสียพี่แล้วทุกวันนี้สิ้นสุดยังพี่ต้องไปอยู่อย่างนั้นเรื่องสิ้นสุดยังพี่ยังเหรอซึ่งพี่ก็เลยมองว่าคือคนเราพอมันได้แล้วอันนี้พี่ก็จะสอนลูกนะเมื่อได้แล้วเนี่ยเราต้องคืนให้เขาด้วยคือคนเรามันรับอย่างเดียวไม่ได้ถ้ารับอย่างเดียวตัวมันก็จะแตกคือพี่เชื่ออย่างนั้นนะพี่ก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยพ่อแม่พี่สอนมาอย่างเงี้ยพี่ก็เลยให้ค่าเทอมเด็กคนนี้คือลาลาเบลเขาหวังกับลูกคนนี้มากเขายอมเหนื่อยอดทนกัดฟันที่จะแบบไปดื่มเหล้าเพื่อที่จะส่งเด็กคนนี้ให้เรียนที่เนี่ยก็มีหลายคนไปถามเขาว่าแล้วทำไมวันนี้ไม่มีเสาหลักแล้วทำไมคุณถึงแบบยังให้ลูกเรียนอยู่ที่นั่นไปเรียนที่โรงเรียนวัดสิไปเรียนที่อะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบทางครอบครัวเขารู้สึกว่าถ้ามันเป็นไปได้เขาก็ยังอยากสานฝันของลาลาเบลต่อแต่ถ้าสุดท้ายมันไม่ได้เขาก็ต้องย้ายแต่พี่เองนี่แหละอยากจะเสนอฝันอันนั้นให้เขาที่แบบคือครอบครัวเขาที่จะช่วยได้เราไม่ได้เหนื่อยเราก็แค่ให้เขาไปรายปีเป็นค่าเทอมเท่านั้นเองคือบอกพ่อกับแม่ลาลาเบลว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเด็กคนนี้ลูกของลาลาเบลคนนี้ให้บอกผมคือให้นึกถึงผมเป็นคนแรกแต่บางทีเราให้เพื่อนพี่เราจริงใจกับเพื่อนนะแต่เพื่อนให้เราไม่ค่อยดีพี่บางทีเราต้องเลือกเพื่อนไหมพี่ตรงนี้เราต้องเลือกเพื่อนไหมหมายถึงคนไหนแล้วพี่มีแพลนจะมีลูกอีกปะไม่คนเดียวพอแล้วแก่แล้วคิดดูตอนนี้พี่52มาอยู่20พี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้มาอยู่7 ขวบก็อีก13 ปีอีก13 ปีแล้วโอ๊ตจะมีลูกเมื่อไหร่ที่ผมอยากมีลูกอยู่ป.6 แล้วตอนนี้แล้วไอ้ลูกผู้หญิงคนนั้นน่ะไอ้ลูกผู้หญิงคนนั้นผมก็คือรับเลี้ยงดูแลพี่หนุ่มเราใช้ซอสเราก็อย่าปากดีเลยพี่ไม่แล้วเราจะเวลาเราเราชอบแล้วดูเหมือนจริงแล้วคนก็เดี๋ยวมาถามอีกพี่หนุ่มเป็นแขกรับเชิญที่คนรีเควสเยอะมากเหมือนกันสุดๆเลยพี่เหลือพี่ป๋องไงเฮียไม่วางคนนั้นคนนั้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่าไปเอาไอ้คนนั้นขึ้นมาจังไรรถเขาโตหากูโอ้อย่าลืมพ่อนะลูกอย่าลืมพ่อนะพี่ป๋องนี่เป็นรุ่นพี่พี่หนุ่มปะรุ่นพี่แต่พี่ไม่ค่อยนับถือมันเมื่อวานสัมภาษณ์แบมบอกว่าเพิ่งไปออกพี่มาแล้วมันมานั่งนี่เหรอใช่เมื่อวานโอ้ดีอ่ะจริงเหรอพี่ก็ชอบแบมนะแต่แบมชอบผมเหมือนกันนะพี่ผมเปิดได้เปิดเลยไม่แบมบอกว่ารายการส่วนใหญ่ติดต่อมาเข้ามาหาเยอะแต่ผมก็เลือกบ้างแต่เนี่ยเป็นรายการเดียวที่ผมขอมาออกให้คนมาติดต่ออะไรเงี้ยไม่ถึงอันไหนคันนี้อะไรรายการนี้บอกอยากจะแบมก็พูดอย่างนี้กันพูดเหมือนกันเหรอไปเงี้ยเขาพูดหรือแบมไม่เดี๋ยวพวกพี่หนุ่มอย่างนี้เหมือนกันเหรอเขาบอก2 รายการกระแสกับเขาบอกพูดนี้ว่าเขาเลือกที่จะมาออกผลกระแสนี่อันหนึ่งเหมือนกันใช่เขาบอกว่าเรา
โดนช้อย ไอ้เหี้ยไม่กูว่านะเราต้องไปเช็ครายการอื่นแล้วว่าเขาพูดแบบนี้กับรายการอื่นหรือเปล่า เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไปอยู่กับมดดำอ่ะ